บางทีการทะเลาะกันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียเสมอไปนะคะ ถ้าทะเลาะแล้วรู้จักนำมาปรับปรุงแก้ไขก็จะเหมือนว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแถมยังทำให้ความสัมพันธ์กระชับแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกถ้าหากทะเลาะกันแล้วทำแบบนี้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะไรจะบอกก่อนไปรับชมอย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะถ้ากดแล้วเราไปชมกันเลยทะเลาะแล้วรู้จักคำว่าขอโทษไม่ว่าใครก็ตามที่ยังอยากรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่แล้วก็การเอ่ยปากขอโทษก่อนไม่ว่าคุณจะผิดหรือไม่ผิดนั่นเป็นสิ่งที่สามารถช่วยสมานรอยร้าวและแผลในใจของทุกฝ่ายได้ดีเลยทีเดียวซึ่งการกล่าวขอโทษก่อนไม่ใช่เป็นการเสียฟอร์มแต่อย่างใดนะคะแต่มันอาจจะหมายความว่าคุณแคร์อีกฝ่ายมากและยังอยากให้เขายืนอยู่ข้างๆตรงนี้ต่างหากบางทีการทะเลาะก็เหมือนได้เปิดใจเคลียร์เรื่องที่ไม่เข้าใจกันยังมีอีกหลายคู่ที่มักไม่ค่อยเปิดใจพูดสิ่งที่มีอยู่ในใจตัวเองอันเนื่องมาจากการที่คิดว่าเราน่าจะรับนิสัยของอีกฝ่ายได้โดยไม่จำเป็นต้องพูดหรือบอกกล่าวให้เขาปรับตัวจนสุดท้ายเริ่มทนไม่ไหวและกลายเป็นการทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากขึ้นซึ่งกว่าจะเข้าใจกันได้นั้นก็ต้องรอให้เกิดการทะเลาะกันเสียก่อนถึงจะยอมและกล้าเคลียร์ปัญหาต่างๆอย่างตรงไปตรงมาบางทีการทะเลาะก็ได้รู้ข้อเสียและจุดบกพร่องของกันและกันนะคะเมื่อความไม่เข้าใจหรือการทะเลาะกันเกิดขึ้นจึงเป็นผลดีมากกว่าเพราะมันทำให้ต่างคนต่างได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบ 100%ทุกคนล้วนต้องแก้ไขข้อบกพร่องในตัวเองด้วยกันทั้งนั้นบางทีการทะเลาะกันบ้างก็ได้เป็นบทเรียนสำคัญของความรักขึ้นชื่อว่าคนสองคนแล้วก็ย่อมมีความคิดเห็นและการกระทำที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเราก็เชื่อว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของความรักว่าถ้าหากมีอุปสรรคหรือความไม่เข้าใจเกิดขึ้นมาคนทั้งคู่นั้นจะสามารถเข้มแข็งและแน่วแน่พอที่จะก้าวผ่านมันไปได้หรือไม่และบางทีการทะเลาะกันก็ทำให้รู้ว่าต่างยังอยากมีกันและกันการที่ต่างฝ่ายต่างยังเลือกที่จะเตือนกันว่าช่วยปรับหน่อยได้ไหมนั่นหมายความว่าการที่คนใดคนหนึ่งต้องการทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจกันแสดงว่ายังอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิตโดยเลือกที่จะให้โอกาสอีกฝ่ายปรับตัวมากกว่าเดินออกไปจากชีวิตใช่ไหมล่ะคะเห็นไหมล่ะคะว่าการทะเลาะกันแล้วถ้าเอามาปรับแก้และรู้จักขอโทษก็จะทำให้ชีวิตคู่อยู่ต่อได้ยาวเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคู่ที่กำลังมีปัญหานะคะขอให้แก้ไขได้ในเร็ววันเชื่อว่าทุกคู่ต้องเคยทะเลาะกันไม่มากก็น้อยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงด้านล่างขวามือและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ